นุนโดยเครื่องดื่มจัสซ่าโซดากลิ่นผลไม้สดชื่นโดนใจบริษัทฟุตซ่าจำกัดเปิดประตูรีบใส่เสื้อผ้าก่อนรู้แล้วแป๊บนึงเปิดประตูเปิดประตูประตู ข้ออะไรนักหนาเนี่ยคนจะนอน มันนอนอะไรที่นี่ก็ที่นี่มาโรงแรมเนี่ยมันก็มีไว้ให้เช่านอนปะแล้วพี่ก็รู้ว่าเวลาที่เข้าตูเมาที่ไหนเนี่ยเข้าตูก็นอนที่นั่นอย่ามาลีลานะอยู่ไอ้จ้าใช่ไหมเข้าตูพี่ไม่ได้โง่นะเว้ยเห็นหรือยังว่าไม่มีใครอ่ะมึงไปดูห้องน้ำดิไปเจอกับนายเปิด เฮ้ย เปิด จะไปขอทำไมมันมีคนอยู่ออกมานี่เลิกหึงบ้าๆแบบนี้สักทีได้ปะเข้าตูเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะเข้าตูอย่ามาพูดกับพี่แบบนี้นะพี่นั่นแหละอย่ามาพูดแบบนี้กับเข้าตูพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพ่อเข้าตูเป็นใครแล้วถ้าเข้าตูปลอมพ่อว่าพี่ถือปืนมาโวยวายเข้าตูแบบเนี้ยพี่บิ๊กคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันอยู่ไหนใครไอ้จารนไงฝากทำลายหลักฐานด้วยนะพี่ เฮ้ย นี่ไอ้จ่าแกลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ ฮะ ฉันเป็นทนายประจำบริษัทของเจ้าสัวนะเว้ย ไม่ใช่หน่วยกู้ภัยที่จะตามช่วยแกพาหนีผัวของผู้หญิงคนอื่นแบบเนี้ย พี่จะบ่นทำไม มากกว่านี้พี่ก็ช่วยผมมาแล้ว ที่ช่วยเนี่ย ก็เพราะว่าทนายเป็นอะไรไปเนี่ยนะ ฉันก็ต้องมานั่งตามเช็ดล้างคดีให้นายอีก ขอร้องเลยเว้ยจ้า แกเลิกทำอะไรที่มันบ้าๆแบบนี้ได้แล้ว แกอย่าคิดว่าบ้านแกเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัยแล้วแกจะทำอะไรก็ได้นะเว้ย แต่ถ้าเมื่อกี้นะแกพลาดไปแต่นิดเดียวอะแกโดนเขาเป่าหัวแล้ว แล้วถ้าไม่ทำแบบนี้ผมจะหนีจากเข้าตูได้ยังไงพี่ นี่ถ้าเกิดว่าผมถลำพลาดไปเมื่อกี้เนี่ยซวยทั้งชาติเลยนะ แกก็เลยให้คนโทรบอกไอ้คุณบิ๊กว่าเข้าตูพาผู้ชายมานอนที่นี่ แล้วแกก็ให้ฉันโทรจองห้องพักข้างๆเพื่อรอรับตัวแกแบบเนี้ยเหรอ แกคิดได้ไงวะ มันก็ต้องคิดอย่างนี้แหละพี่ลองคิดดูนะอะปกติเข้าตูเวลาเขาไม่เมาเนี่ยพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าเขาบ้าระห่ำขนาดไหน แล้วนี่เขาทั้งเมาเหล้าแล้วก็ไม่รู้เมาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า ถึงกล้าลักพาตัวผม ไม่ยอมให้ผมแต่งงานแบบนี้ให้คุณบิ๊กจัดการเนี่ยดีแล้ว จะแกจะทำอะไรเนี่ย แกก็ระวังตัวให้ดีแล้วกัน เพราะผู้หญิงของนายที่ร้ายกว่าข้าวตูก็ยังมี ร้ายขนาดไหนผมก็ไม่กลัว เพราะว่าวันนี้ผมจะแต่งงานนะเป็นไงพี่รอยัง หล่อมากครับคุณชาย เจอไหมคะคุณ ยังไม่เจอ นี่ตกลงไอ้ลูกชายเพื่อนคุณนี่มันเป็นยังไงกันแน่ไปรับปากเป็นดิบดีว่าเป็นคนดีไอ้ข่าวที่บอกว่าควงสาวไม่ซ้ำหน้าน่ะเป็นเรื่องโกหกตกลงข่าวมันโกหกหรือเพื่อนคุณโกหกกันแน่
ใจเย็นๆสิคะคุณ เจ้าบ่าวหายไปทั้งคนนี่คุณจะให้ผมใจเย็นอีกเหรออืมเราเลี้ยงลูกกันมาอย่างดีนะคุณ เลี้ยงกันมาอย่างตั้งใจ ลูกเราไม่เคยมีเรื่องเสียหาย แต่วันเนี้ยถูกเจ้าบ่าวทิ้งไปอย่างเงี้ยผมไม่ยอม ต้องเอาเรื่องนี้ถึงที่สุดอ้าวแล้วแทดอะแทดเป็นไงบ้างจ๊ะ อยู่ในห้องนะคะ สงสัยตาจ้ามารับยายแท็ดไปที่ห้องจัดงานแล้วนะคะ อ้าว ชาลีหรอกเหรอ มีอะไรหรือเปล่าลูก เข้ามาก่อนสิจ้า ขออนุญาตนะครับ พอดีอาม่าให้มารับคุณแทนไปที่ห้องจัดงานนะครับ ไม่รู้ว่าแต่งตัวเสร็จหรือยัง แทดลูก ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้คุณแทนแต่งตัวสวยจังเลยครับ ขอบคุณนะคะ มารับแทดไปห้องจัดงาน หาตัวพี่ชายคุณเจอหรือยัง ลูกสะใภ้ของคุณแม่สวยอย่างกับนางฟ้าเลยลูก คุณป้าขา สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ สวัส ลู ดี ก ค่ะ สะใภ้ของจูลี่ สวยถูกใจคุณป้าเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณจ้าล่ะคะ คือกำลังมาแล้วค่ะ รอแป๊บเดียวค่ะ อ้าว เจ้าบ่าวยังไม่มาเลยครับเห็นชาลีบอกว่ามาแล้ว อ่ะนั่นไปบอกแบบนั้นเหรอ ผมไม่ได้บอกนะครับว่านายจ้ามา ผมแค่ไปบอกว่าอาม่าให้มาเชิญตัวคุณแทดมาที่นี่ครับ นี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่บอกให้หลานชายไปรับลูกสะใภ้ผมมาที่นี่เหรอครับ ใช่ใช่ไม่อยากให้ชาลีไปตามเจ้าสาวมาที่นี่เองแหละนี่แม่ใหญ่ทำอะไรผิดไปอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วแม่ใหญ่ให้ตามหนูแท็กมาทำไมคะ เพราะแม่ใหญ่สงสารเจ้าสาว เพราะแม่ใหญ่เข้าใจความรู้สึกของคนรอ ว่ามันทรมานยังไง ยิ่งรอโดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะมาเมื่อไหร่ ก็เลยคิดว่าเรียกมาคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่าจะจัดงานแต่งต่อไปหรือไม่ แต่งานเนี่ยมันงานแต่งงานกับลูกชายผมนะครับ แม่ใหญ่ไม่เกี่ยวอะ แม่ใหญ่ก็แค่หวังดี ที่จริงนายจ้าก็ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ แค่งานแค่นี้ยังรับผิดชอบไม่ได้ แล้วชีวิตคนทั้งคนจะรับผิดชอบยังไงล่ะครับ ใครบอกแกว่าฉันไม่มีความรับผิดชอบ รอ
รงงานเครื่องจักรที่ทำประกันไว้กับบริษัทของเราเกิดไฟไหม้เลยครับ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ขอโทษนะครับ พอดีมีคนฝากมาให้คุณนะคะ วันหนึ่งกูจะทำให้มึงแพ้ยิ่งกว่ากู คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง โอ้ย พายุร้ายที่พัดเข้ามาช่วงชีวิตหนึ่ง